เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับยายของผมซึ่งยายของผมในปัจจุบันนั้นแกได้เสียไปแล้วนะครับและเรื่องที่ผมจะเล่าก็เป็นเรื่องราวในช่วงที่แกยังอยู่ยายของผมเป็นคนหนึ่งที่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับแกซึ่งก็คือประสบการณ์การตายและฟื้นนั่นเองครับและเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมได้รับฟังมาจากคุณพ่ออีกทีหนึ่งเมื่อครั้งตอนที่ผมกับคุณพ่อเราขับรถกลับบ้านที่ต่างจังหวัดด้วยกันย้อนกลับไปเมื่อหลาย10 ปีก่อนสมัยตอนที่ผมยังเป็นเด็กอยู่ซึ่งในตอนนั้นผมไม่ได้อยู่กับที่บ้านเนื่องจากถูกทางครอบครัวส่งให้ไปอยู่โรงเรียนประจำซึ่งก็จะกลับมาที่บ้านแค่เดือนละครั้ง2 ครั้งเท่านั้นตอนนั้นเองผมก็ได้ข่าวอยู่เหมือนกันว่ายายแกป่วยหนักมากจนถึงขั้นที่ว่าอาจจะอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้วและผมก็ไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมท่านเพราะโรงเรียนที่ผมอยู่นั้นอยู่คนละจังหวัดกับที่บ้านทำให้ผมมาทราบอีกครั้งก็เมื่อตอนที่คุณยายได้จากพวกเราทุกคนไปเสียแล้วซึ่งคุณพ่อก็โทรมาบอกกับผมว่าเดี๋ยวท่านจะขับรถมารับผมพร้อมกับพี่สาวในอีก1 วันข้างหน้าซึ่งผมก็รีบเก็บข้าวของและเตรียมตัวให้พร้อมอย่างดีแต่เมื่อถึงวันที่คุณพ่อบอกว่าจะมารับท่านก็ได้โทรมาบอกกับผมว่ายายแกฟื้นขึ้นมาเสียแล้วงานศพที่เตรียมเอาไว้ก็เป็นอันยกเลิกให้ผมทำใจสบายๆและตั้งใจเรียนต่อไปไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นแล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้รู้เรื่องราวอีกเลยจนกระทั่งได้มารู้จักคุณพ่อนี่แหละครับซึ่งคุณยายของผมท่านก็อยู่ต่อไปอีก5 ปีและเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในเวลา5 ปีที่ผ่านมานั้นก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะออกไปทางความเชื่อและผีสางสักหน่อยนะครับผมเองก็ไม่อาจจะบอกได้ว่ามันจริงหรือไม่เพราะไม่ได้เห็นกับตาของตัวเองและไม่รู้ว่าที่คุณพ่อเล่ามานั้นจะมีการใส่สีเติมอรรถรสมามากน้อยแค่ไหนเพราะผมสังเกตว่าตอนที่ท่านเล่าบางจังหวะและบางเรื่องราวท่านก็ดูจะจริงจังและมีความเศร้าเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันหลังจากที่ยายของผมได้ฟื้นขึ้นมาคุณแม่ที่มีอาการเสียใจหนักมากเพราะท่านเป็นลูกคนเดียวและการที่คุณยายจากไปนั้นก็หมายถึงการสูญเสียคนในครอบครัวที่เป็นสายเลือดเดียวกันคนสุดท้ายไปและพอยายฟื้นขึ้นมาแม่ของผมก็ต้องคอยเฝ้าดูแลคุณยายเป็นอย่างดีจนกระทั่งคุณยายกลับมาแข็งแรงและเริ่มที่จะทำอะไรเองได้พ่อของผมเองก็ลางานมาหลายอาทิตย์และเมื่อเห็นว่าแม่ยายของตัวเองแข็งแรงดีแล้วก็คิดจะกลับไปทำงานต่อเพราะกลัวว่าจะมีปัญหากับที่ทำงานเสียก่อนอย่าเพิ่งกลับไปเลยเดี๋ยวก็ได้เลื่อนขั้นเองนั่นแหละนั่นเป็นคำพูดที่ยายพูดกับพ่อของผมเมื่อตอนที่พ่อกำลังคุยกับแม่เรื่องที่จะกลับไปทำงานตามปกติเพราะกลัวจะโดนไล่ออกซึ่งคุณพ่อเองก็ไม่ได้เชื่อสักเท่าไหร่และคิดว่ายายอาจจะเลอะเลือนหรือพูดจาอะไรลอยๆออกมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแต่หลังจากคำพูดในวันนั้นก็มีเหตุให้คุณพ่อของผมไปทำงานไม่ได้และจู่ๆก็มีคำสั่งออกมาให้คุณพ่อไปประจำการอยู่ที่อีกอำเภอหนึ่งซึ่งเป็นการทำงานในตำแหน่งที่สูงมากขึ้นกว่าเก่าคำพูดของยายที่พูดออกมาจึงดูเหมือนคำศักดิ์สิทธิ์หรือคำทำนายล่วงหน้าจนเรื่องนี้เริ่มกระจายไปทั่วหมู่บ้านและมีคนมาขอให้ยายทำนายมากขึ้นแต่ยายของผมก็ไม่ได้รับดูดวงนะครับเพราะแกถือว่าตัวเองไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องมานั่งทำนายหรือบอกอนาคตให้กับใครถึงแกจะรู้และเห็นแต่มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรบอกและควรปล่อยให้เป็นกรรมของแต่ละคนไปเชื่อฉันเถอะสวรรค์นรกน่ะมันมีจริงยายพูดขึ้นหลังจากที่พ่อของผมกลับมาจากการทำงานที่ต่างอำเภอในช่วงเสาร์อาทิตย์ซึ่งเหตุการณ์นี้ผมก็อยู่ด้วยครับแล้วคุณยายก็เริ่มเล่าถึงชีวิตหลังความตายที่ตัวเองได้ไปพบเจอมาให้ฟัง
คุณยายเล่าว่าที่ก่อนที่เราจะตายดวงจิตจะนึกถึงสิ่งสุดท้ายที่เราคำนึงถึงและเราจะไปพบกับสิ่งนั้นก่อนที่จะจากไปซึ่งยายก็นึกถึงคุณตาครับและท่านก็ได้พบกับคุณตาก่อนที่จะจากไปหลังจากนั้นคุณยายก็บอกอีกว่ามีคนมาบอกกับคุณยายว่ายายนั้นยังไม่ถึงคาดและบอกว่าอีก5 ปีข้างหน้ายายถึงจะได้กลับมาใหม่แล้วคนนั้นก็พายายไปดูสถานที่ซึ่งเรียกกันว่านรกยายบอกกับผมและคุณพ่อว่าที่นั่นมีแต่เสียงกรีดร้องโหยหวนของคนที่ทำบาปมันเป็นเสียงที่ฟังดูแล้วน่าเวทนาเป็นอย่างมากและยายของผมก็ได้เดินผ่านนรกก่อนที่จะขึ้นไปสวรรค์ซึ่งที่นั่นไม่ได้เหมือนกับที่เราเคยเห็นในหนังหรือในละครแต่มันเป็นเพียงสถานที่ที่เงียบสงบและดูสว่างไสวผมเองก็ไม่เข้าใจนักว่ายายหมายถึงอะไรแต่ก็อย่างว่าแหละครับภาพจำของสวรรค์มันก็คือที่ที่สวยงามสีขาวและเงียบสงบยายอาจจะหมายถึงแบบนี้ก็ได้ในระหว่างที่เล่าเรื่องสวรรค์อยู่นั้นหน้าตาของยายก็ดูอิ่มเอมและมีความสุขมากตั้งแต่นั้นมาแกก็มักจะบอกให้ใครต่อใครที่ได้เจอกันให้หมั่นทำบุญเอาไว้มากๆเพราะสวรรค์และนรกนั้นมีอยู่จริงช่วงที่ปิดเทอมนั้นผมกลับมาอยู่ที่บ้านครับและสิ่งที่ทำให้ผมกลัวจนไม่อยากจะเข้าใกล้ยายสักเท่าไหร่ก็เพราะมีอยู่คืนหนึ่งที่ผมได้เจอกับยายในสภาพที่ไม่เหมือนคนปกติสักเท่าไหร่และดูเหมือนว่ายายเองก็จะไม่รู้ตัวด้วยผมรู้สึกหิวน้ำเลยเดินลงมาจากบนบ้านเพื่อจะไปดื่มน้ำในครัวแต่ผมยังไม่ทันจะได้เข้าไปในครัวผมก็เห็นเหมือนมีใครบางคนกำลังค้นตู้เย็นอยู่ทีแรกผมก็คิดจะเอ่ยปากทักออกไปแต่พอได้ยินเสียงเคี้ยวแล้วก็ทำให้ผมต้องหยุดชะงักยิ่งผมเดินเข้าไปใกล้ก็ได้ยินเสียงชัดเจนมากขึ้นและผมก็เริ่มมั่นใจแล้วว่าคนที่ผมเห็นก็คือยายนั่นเองยายครับผมพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาเหมือนกับกลัวว่าใครจะได้ยินส่วนยายที่กำลังง่วนอยู่กับการหาของกินในตู้เย็นก็หยุดชะงักและหันหน้ามามองที่ผมภาพที่เห็นตรงหน้าคือปากของยายที่คาบเนื้อหมูสีแดงสดเอาไว้หน้าตาเลอะเทอะไปด้วยคราบเลือดจางๆของเนื้อหมูและมีกลิ่นคาวลอยคลุ้งมาแตะจมูกจนผมแทบจะอ้วกออกมายายยิ้มปากกว้างมาให้กับผมจนเนื้อหลุดออกจากปากและหล่นลงมาที่พื้น ผมตกใจตะโกนร้องโวยวายอย่างสุดเสียงก่อนจะลุกลี้ลุกลนวิ่งออกมาจากครัวพ่อกับแม่ก็รีบลงมาดูผมซึ่งท่านก็มีอาการตกใจอยู่เหมือนกันเพราะคิดว่าอาจจะมีโจรเข้ามาปล้นภายในบ้านพ่อแม่ยายผมได้แต่อ้ำอึ้งพูดอะไรไม่ออกไม่นานยายก็เดินเปิดไฟออกมาจากห้องของตัวเองซึ่งมันยิ่งทำให้ผมตกใจกลัวเข้าไปใหญ่ผมเลยเล่าเรื่องทุกอย่างให้พ่อกับแม่ฟังต่อหน้ายายเลยครับทั้งสองคนก็ดูจะเป็นกังวลมากและพยายามปลอบใจว่าผมนั้นอาจจะตาฝาดไปเองจนกระทั่งผมได้มารู้ความจริงก็วันที่เราได้คุยกันถึงเรื่องนี้อีกครั้งนั่นแหละครับว่าจริงๆแล้วในคืนนั้นที่ผมเห็นก็คือคุณยายจริงๆนั่นแหละคุณพ่อบอกว่าตั้งแต่ยายแกกลับมาแกก็ชอบลุกขึ้นมาหาของดิบของสดกินอยู่ตลอดและเป็นอย่างนั้นมาเรื่อยๆจนป่วยหนักและจากไปแล้วพ่อไม่ได้พายายไปหาหมอเหรอครับหมายถึงหมออะไรล่ะถ้าหมอปกติก็คงไม่ต้องหรอกแต่ถ้าหมอผีพ่อกับแม่ก็พาไปหามาแล้วพ่อเล่าให้ผมฟังต่อไปอีก
ว่าหลังจากที่เริ่มเห็นก็รีบพาแกไปหาหมอผีทันทีแต่หมอผีคนนั้นก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรมันเป็นอาการปกติของพวกที่ฟื้นกลับมาทั้งของไหว้ของสดของดิบต่างๆเขาก็กินได้หมดเพราะบางครั้งก็ลืมรสชาติอาหารของคนปกติไปแล้วบางครั้งถ้ากินแบบคนปกติแล้วอาจจะไม่รู้รสก็เลยต้องหากินแบบนี้ซึ่งหมอผีคนนั้นก็บอกว่าปล่อยให้ทำไปยังไงเสียวิญญาณที่กลับมาถึงจะเป็นยายจริงๆแต่ก็ไม่เต็ม100%หรอกครับเพราะเขาเคยไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกของวิญญาณมาแล้วพ่อกับแม่ของผมก็เลยตัดสินใจที่จะพูดคุยกับยายไปตรงๆในทีแรกเหมือนแกจะไม่ยอมรับว่าแกตื่นมากินของสดและแอบกินของไหว้แต่พักหลังๆคุณแม่จึงลองเอาของสดออกและเมื่อตั้งของไหว้เสร็จก็ทิ้งไปเลยทำให้คุณยายมีอาการหงุดหงิดง่ายและฉุนเฉียวจนสุดท้ายก็ต้องตกลงและคุยกันอย่างจริงจังว่าคุณแม่จะเป็นคนจัดหาอาหารให้เองคุณยายถึงได้กลับมาเป็นปกติซึ่งผมเองก็ไม่เคยรู้เลยครับเพราะได้กลับไปเรียนและเวลาที่กลับมาบ้านคุณยายก็ไม่ได้มานั่งทานข้าวพร้อมกันเหมือนเมื่อก่อนเนื่องจากคุณพ่อและคุณแม่ต้องการหลีกเลี่ยงไม่ให้ผมเห็นว่าคุณยายนั้นกินของสดของไหว้ผสมกับอาหารทั่วๆไปด้วยเพราะกลัวว่าผมจะคิดมากซึ่งพอได้มารู้ทีหลังก็ทำให้ผมขนลุกไม่น้อยเลยครับและถ้าจะให้คิดถึงหลักความเป็นจริงและพูดกันอย่างจริงใจแล้วก็คงเหมือนกับยายของผมเป็นกึ่งคนกึ่งผีเลยล่ะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณยายของผมก็เหมือนจะมีการอย่างรู้มากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวจนถึงขั้นที่ว่าเคยทักไม่ให้คุณพ่อขับรถออกไปทำงานเพราะจะเกิดอุบัติเหตุจนถึงชีวิตและไม่น่าเชื่อนะครับว่าที่ปากซอยหมู่บ้านนั้นก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจริงๆนอกจากนี้แล้วยังมีการอย่างรู้ถึงอนาคตตัวเองด้วยว่าอีกไม่นานจะป่วยให้คุณพ่อกับคุณแม่เตรียมทำใจเอาไว้ซึ่งหลังจากนั้นเพียงแค่1 เดือนยายก็ป่วยจริงๆและเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทันทีและก่อนที่คุณยายจะจากพวกเราไปนั้นยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ยายเคยบอกเอาไว้และมันก็เกิดขึ้นจริงกับตัวผมเช่นเดียวกันเช่นเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วอาจจะทำให้ผมต้องสูญเสียอวัยวะบางอย่างไปและมันก็เกิดขึ้นจริงๆครับผมเสียดวงตาของตัวเองไป1 ข้างจากอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ประสานงาเข้ากับรถกระบะที่ฝ่าไฟแดงออกมาแต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติดีนะครับและยังมีอีกหลายเรื่องที่ยายได้บอกกับคนในครอบครัวเอาไว้แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆซึ่งผมไม่สามารถนำมาเล่าต่อได้ยังไงเสียเรื่องราวที่ได้เล่ามานี้ผมแค่อยากให้รู้ว่าคนที่ตายแล้วฟื้นนั้นมีอยู่จริงนะครับและการที่ล่วงรู้อนาคตทั้งของตัวเองและของคนอื่นก็เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อสำหรับใครที่ไม่เชื่อก็อย่าหาว่าคนอื่นงมงายนะครับส่วนคนที่เชื่อก็ควรเชื่อแต่พอดีเพราะคำทำนายนั้นไม่ใช่ทุกสิ่งของชีวิตขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวของคุณยายผมสวัสดีครับ